ก็กลัวหลานแย่งป้ากับยานหลานแย่งของเอาแม่นบ่นั่นเสาไหมเสาใดเสาเป็นงานะงาไปเขาเอาอันสดเลยอยู่อันใหญ่ๆมันกินดีอยู่ฟังพุ่นอ่ะของเฮานั่นล่ะของเราที่พี่นิวมาลงอีก42 มัดอ่ะแบ่งไว้ให้ถุงทองด้วยกองถัดไปตัวนั้นก็ใช่หมดในรถก็ใช่เด้อเราเอาย่านี้ไปให้พี่ฟุกพ่อดอยก็ได้ว่าจะกินผสมกันเลยกินอย่างเดียวถูกไหมเนี่ยแก้วเพชรมาเนี่ยมาสวัสดี FC ก่อนแล้วนี่เพชรมาเพชรมานี่เอามานี่มาสวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อนเพชรมานี่ลูกมานี่นะเพชรเนี่ยเพชรนี่นี่ไม่รู้อะไรเนาะว่ามันเรื่องๆกี่ชิ้นดีดิจ้าก็จ้าแบบไม่รู้เป็นอะไรจ้าก็จ้าแบบไม่รู้เขาจะให้ทำอะไรให้กินอะไรก็จ้าจริงๆเจ้าถอยเอาใกล้ๆจะน้อยสูงมันสะอาดเจ้าแล้วป่าเพิ่นวุ่นนี่ยังไงวุ่นหาลูกบ่าวเพิ่นเพชรถอย
ชรจะเดินทำไมเธอเยอะ เอาจากสีเองพี่จังเป็นตาตื่นตกใจยังเถอะเนาะย่านยังเถอะลูกเยต่อย เอาในรถมาก็ได้พ่อถอยมาเลย เย้ข่อยยางเจ้ากระซิบมันตั้งนี่ยังข่อยเถอะ เนี่ยมากองไว้ตรงนี้ทำไมมันถึงนะนี่ ถึงบอก โยนขึ้นบนไว้ให้พี่นพด้วย เตรียมหญ้าไว้กลางคืนนะคะ พี่แม็กอยู่คนเดียว3 เชือก ขอบคุณหลายๆเด้อFTทุกคนเลย พ่อรุนบอกว่าขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยที่เอ็นดูครอบครัวน้องแก้วตานะคะ สั่งย่าให้กินทุกวันเลย ป้านี้ก็ตาดุใส่หลานเดินเมื่อเช้าเดินไปยกขาเตะหลานเฉยเลย หลานเขาก็ดื้อด้วย ลูกลี้ลูกลน โดนป้าอัดไป1 ทีก็นิ่งดีนะคะพี่FC โอ้ยแม่ต่อยยางถ้าบ่ท่านก็บ่ได้ทาย ติดภูมิหนาม น้ำนั่นก็กินน้ำนั่นเก็บกินให้หมดก่อนเด้อลูกของมันแพงได้อย่ามากินทิมกินทุ่มไปเลยเด้อถุงทองงายาวมากเลย ถุงทองนี่ก็เดินเก่งนะครับพี่
ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ